PPT Channel ครับนี่คือเมาส์ที่เปิดตัวมาพร้อมกับดราม่าเรื่องของ QC ตั้งแต่ล็อตแรกเลยนะครับจากการที่ผมได้อยู่กับเมาส์ตัวนี้ครับประมาณ 20-30 ชั่วโมงครับแล้วก็ผ่านการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปหลายตัวเหมือนกันคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาได้แก้ปัญหาเรื่องของ QC เรื่องของเฟิร์มแวร์อะไรหรือยังนะครับแล้วก็มันยังน่าใช้ไหมถึงแม้จะมีดราม่าประมาณนี้ครับตัวนี้คือ WL Mouse Beat G นะครับแล้วเขาจะมี3ไซส์ให้เลือก Mini Medium แล้วก็ Max นะครับที่อยู่ในมือผมคือไซส์ใหญ่สุดไซส์ Max นะครับก็เล็กกลางใหญ่มันเรียงตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนที่เขาเปิดตัวตอนแรกครับมันมีดราม่าเรื่องของQC ที่มันอาจจะไม่เรียบร้อยเรื่องของเฟิร์มแวร์ที่มันมีความหลอนๆหน่อยไม่สมบูรณ์นะครับเขาขายได้ประมาณ 4,000 ตัวนะครับแล้วเขาก็เจอปัญหานี้ได้รับการร้องเรียนมานะครับแล้วเขาก็ออกเฟิร์มแวร์ตัวอัปเดตต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ร้าน Mouse Innovation นำมาขายเนี่ยมันจะเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 0.14 ก็มีการอัปเดตมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็พูดตรงๆว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่จากการที่ผมได้ลองใช้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็เรามาดูเรื่องของในกล่องก่อนที่จะไปเล่าเรื่องของ QC นะครับเรื่องของในกล่องนะครับก็มีเมาส์1ตัวซึ่งเขาจะมีทั้งเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับจะเป็นสีด้านๆธรรมดาแบบนี้แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันที่มีการคอลแลบนะครับก็จะมีลายที่สวยเหมือนกันนะครับมีหลายลายเหมือนกันแล้วก็ราคามันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวอร์ชันตัวนี้ตัวรับ 8K เป็นรูปแมวนะครับแล้วก็มันจะมีไฟใต้ตาแมวตัวนี้ด้วยซึ่งไฟตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ปรับสีได้ครับแล้วนี่ก็เพียบเลยขอเล่าทีละอย่างแล้วกันนะครับอันนี้ฟีดนะครับให้ฟีดมา1ชุดซึ่งติดมาจากโรงงานจะเป็นฟีดดอทนะครับให้กริปเทปมา2แบบนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ฟีดดอทอีกเพียบเลยนะครับอันนี้คือของทั้งหมดในกล่องนะครับซีรีส์ Beat G ตัวนี้ครับมันคือเมาส์ซีรีส์ใหม่ของ WL Mouse นะครับก่อนหน้านี้มันจะมี Beat X ใช่ไหมครับ Beat X มันก็คือเป็นเมาส์แมกนีเซียมนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันเจาะรูมันก็จะลดน้ำหนักนะครับแล้วก็วัสดุจะเป็นแมกนีเซียมแล้วก็ราคาก็จะประมาณหนึ่งราคาแบบไม่ได้บัดเจ็ตเท่าไหร่ Beat G ตัวนี้ครับเป็นเมาส์ซีรีส์ใหม่ของทาง WL Mouse นะครับซึ่งเขาจะไม่ใช้แมกนีเซียมแล้วเขาจะเปลี่ยนวัสดุนะครับตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกผสมเรียกว่ามันเป็นพลาสติกผสมดีกว่าแล้วก็ฟีลลิ่งการจับมีความฝืดๆอยู่คือเขามีการเคลือบมานะครับแล้วก็วัสดุตัวนี้รู้สึกว่ามีความเบาแล้วก็มีความแข็งพอสมควรนะครับหนึ่งเลยคือมันไม่ใช่พลาสติกธรรมดามันเป็นพลาสติกผสมอะไรบางอย่างที่ทำให้ยังคงมีความแข็งแรงแล้วก็ยังคงมีน้ำหนักที่เบาอยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือข้างในเนี่ยเขาจะยัดแผ่นคาร์บอนไว้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเหมือนเป็นลายคาร์บอนข้างในมันอาจจะดูยากนิดนึงซึ่งเคล็ดลับคือไอแผ่นตรงนี้แหละนะครับมันจะช่วยยึดโครงของตัวเมาส์นะครับเวลาเราบีบแรงๆหรือกดแรงๆมันจะไม่เกิดอาการยวบครับเพราะว่าโครงข้างในเนี่ยมันค้ำไว้อยู่นะครับเอาจริงๆผมเพิ่งเคยเจอวัสดุตัวนี้ในเมาส์นะครับปกติมันก็จะอยู่ในรองเท้าคาร์บอนที่ผมใส่วิ่งแต่เนี่ยอยู่ในเมาส์มันก็จะสร้างความแข็งแรงของตัวเมาส์ครับแน่นอนบีบแรงๆนะครับกดแรงๆมันไม่ยวบนะครับอันนี้กดจริงๆไม่ยวบเขย่าไม่มีเสียงนะครับซึ่งการที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบานะครับด้านล่างเจาะรูนะครับแล้วก็ใช้แบตก้อนค่อนข้างเล็กประมาณ300มิลลิแอมป์นะครับทำให้น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นเมาส์ที่ไซส์ใหญ่นะครับแต่น้ำหนักอยู่ประมาณ42กรัมถือว่าโคตรเบานะครับเอาจริงเมาส์ตัวนี้เบากว่าไวเปอร์อีกนะครับแล้วก็เรื่องของรูปทรงครับผมรู้สึกว่าทั้ง3ไซส์เนี่ยมันจะโคลน Final Mouse ทั้ง3ไซส์เลยซึ่ง Final Mouse ก็จะมี3ไซส์ใช่ไหมครับ Small Medium แล้วก็ไซส์ Classic ที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับผมขอเอาภาพมาจาก Elo Shape เลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำหนักด้วยอันนี้พอดีผมไม่มี Final Mouse อยู่ในมือนะครับก็เลยจะอิงเรื่องของไซส์เรื่องของน้ำหนักจาก Elo Shape เลยแล้วกันนะภาพแรกครับคือไซส์มินินะครับ Beat G Mini นะครับมันก็จะมีความโคลน Final Mouse ไซส์ Small นะครับเรื่องของไซส์เห็นไหมครับ116 58 35ถือว่าไม่ได้ต่างนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับ35กรัมกับ33กรัมผมถือว่ามันไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นโอเคไซส์ Small มันโคลนกันมานะครับต่อไปไซส์ Medium ครับ Beat G Medium กับ Final Mouse ไซส์ Medium นะครับความยาวห่างกัน1มิลนะครับแล้วก็ความสูงความกว้างเท่ากันน้ำหนักครับ38กับ36กรัมผมก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันเหมือนกันนะครับต่อไปไซส์ใหญ่สุดครับ Beat G Max กับ Final Mouse Size Classic นะครับสังเกตตามภาพมันแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับ38กรัมกับ41กรัมถือว่าไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสรุปได้นะครับว่า3ไซส์เขาไปโคลน Final Mouse ทั้ง3ไซส์เลยแล้วก็น้ำหนักยังอุตส่าห์มีความเท่ากันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เมาส์ตัวเนี้ยมันไม่มีรูนะครับแต่ก็ยังรีดน้ำหนักได้เบาพอๆกับ Final Mouse เลยอันนี้ก็ต้องชื่นชมทาง WL Mouse เนาะเอาจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ควรจะต้องใช้เมาส์ที่มันไม่ได้มีรูเพราะว่ามันก็จะทำให้การจับของเรามีความถนัดมากขึ้นมีความแน่นหนึบมากขึ้นนะครับไม่ได้มีรูให้มันกวนใจบริเวณมือของเรานะครับเอาจริงๆนะครับรูปทรงของเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกค่อนข้างชอบมากเลยแล้วก็ด้านข้างมันจะมีความแบบ
มีความกระชับดีคือมันจะมีความโค้งๆมนๆวาวๆเข้าไปหน่อยนะครับถ้ามองมุมด้านข้างเนี่ยมันจะมีความวาวๆเชิดๆขึ้นไปหน่อยเวลาเอามือหนีบเอามือคีบรู้สึกล็อกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ส่วนของสวิตช์คลิกมีความว้าวสอดรับกับนิ้วพอสมควรเลยนะครับเรื่องการเลือกไซส์ผมคิดว่าคงแนะนำเพื่อนๆได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่คนมือใหญ่อย่างผมนะครับจับไซส์ Max แล้วค่อนข้างโอเคแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกที่เลือกไซส์นี้นะครับคือมันจะมีความคล้ายๆกับ Razer Viper V4 Pro เหมือนกันนะครับความยาวคล้ายๆกันแล้วก็ออกแนวเป็นเมาส์แบนๆคล้ายๆกันคือถ้าเกิดใครเคยจับ Viper มาก่อนคิดว่าเอาไซส์ Max น่าจะดีกว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเมาส์เล็กชอบ Viper Mini นะครับคิดว่าไปเอาไซส์มีเดียมก็น่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ไซส์ที่เล็กสุดคือไซส์มินิไซส์ small เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นเมาส์ที่เล็กพอสมควรคือมันยาวประมาณ116มิลเองแล้วก็สูงประมาณ35มิลถือว่าทั้งสั้นทั้งแบนเลยไซส์นี้อาจจะจับยากนิดนึงนะครับแต่มันก็แล้วแต่คนแหละว่าเราชอบเมาส์ใหญ่หรือเมาส์เล็กอะไรประมาณนี้พื้นผิวผมรู้สึกว่าเป็นพื้นผิวที่มีความฝืดพอสมควรนะครับไม่ลื่นเลยนะครับเอาจริงไม่จำเป็นต้องติดกริปเทปได้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องติดกริปเทปได้นะครับรู้สึกว่าโอเคมากๆแล้วก็ส่วนของสวิตช์คลิกผมรู้สึกว่าตรงด้านข้างตรงเนี้ยมันค่อนข้างมีความสูงจนเกินไปนะครับบางครั้งบางคนแล้วกันใช้คำว่าบางคนแล้วกันเวลาเราทาบนิ้วไปแล้วตรงนี้มันก็อาจจะค่อนข้างรบกวนนิ้วนางของเรานิดนึงแต่นี้มันแล้วแต่คนนะครับเพียงแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันสูงกว่าเมาส์อื่นที่ผมเคยเจอมาอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้มันไม่น่าจะเป็นข้อดีการที่ชิ้นส่วนมันไม่ค่อยชิดกันแบบเนี้ยนะเรื่องของเซนเซอร์ก็เหมือนกับเมาส์ตัวอื่นของ WL Mouse นะครับเป็น 3950HS นะครับแล้วก็MCU เป็น Nordic 54 Series ครับก็จะเป็น MCU เวอร์ชันประหยัดพลังงานเรื่องของเซนเซอร์ไม่ติดอะไรเลยครับเพราะว่าเราใช้เซนเซอร์ตัวนี้มาหลายตัวแล้วผมรู้สึกว่าเป็นเซนเซอร์ที่โอเคตัวหนึ่งไม่ได้เจอปัญหาในการใช้งานอะไรครับสำหรับสวิตช์คลิกตัวนี้ใช้เป็น K Optical V2 นะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ที่มีความนิ่งประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราแบบถ้าเรากดแบบจับผิดผมใช้คำนี้ดีกว่ากดแบบจับผิดแบบลงน้ำหนักลงไปแล้วลองโยกมันก็จะมีความโยกนิดนะครับแต่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ QC นะครับมันเป็นเรื่องปกติของการที่ใช้วัสดุแบบนี้แล้วก็โครงสร้างข้างในแบบนี้นะครับคืออย่างที่ผมบอกพอเวลาตรงนี้มันสูงมันก็จะทำให้ตัวสวิตช์มันมีความสูงนิดนึงนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องของ QC ไม่ใช่เรื่องของปัญหาที่มาจากการผลิตเมาส์ของเขานะครับมันเป็นเรื่องของโครงสร้างข้างในตัวเมาส์มากกว่านะครับแต่ก็เป็นสวิตช์ที่มีความนิ่งพอสมควรนะครับฟังเสียงนิดนึงว่า K Optical V2 เป็นไงผมรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่ดิดเด้งดีมากนะครับดิดเด้งดีมากจะแตกต่างกับเมาส์ WL เมาส์ตัวเก่าๆที่เขาจะใช้เป็นออมรอนใช่ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะคือผมมีเวอร์ชั่นเก่ามากเลยก็จริงๆมันเอามาเปรียบเทียบไม่ได้แหละแต่ตัวนี้มันเป็นออมรอนเสียงคลิกจะเบากว่าแล้วก็ใช้แรงคลิกเบากว่าตัวนี้เสียงคลิกดังกว่าใช้แรงคลิกเยอะกว่านะครับแต่ก็โอเคเป็นสวิตช์ที่มีความดิดเด้งดีคือ K Optical มันโอเคอยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนเรื่องของ Soft Core View ผมรู้สึกว่ามันยังมีความไม่นิ่งเท่าไหร่ยังมีความแบบเวลาเอานิ้วเลื่อนแล้วมันยังรู้สึกแบบยึกอยู่คือเคยเจอSoft Core Viewที่นิ่งกว่านี้แล้วกันแน่นอนครับซอฟต์แวร์ตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับเขาจะเป็นหน้าเดียวแบบนี้เลยนะครับครบทุกฟังก์ชันการรีแมปปุ่มนะครับ performance polling rate สูงสุดที่ 8,000 Rebound Distance มี 3 ค่านะครับเพราะว่าใช้เป็น 3950HS นะครับเราใช้ที่1แล้วกันแล้วก็ Debout Time Angle ปรับได้ Sleep Time ปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้การตั้งค่าเซนเซอร์นะครับ Motion Sync Turbo Mode High Speed Mode นะครับซึ่ง Turbo Mode เนี่ยต้องเปิด High Speed Mode ก่อนนะครับถึงจะใช้ Turbo Mode ได้นะครับก็เป็นโหมดที่ค่า FPS 20,000นั่นแหละนะครับ DPI ครับสามารถเซตได้6สเตจเลย Macro เซตได้แล้วก็ตัว Dongle จะเป็นการปรับสีไฟที่ใต้ดวงตาแมวนะครับซึ่งสามารถเลือกโหมดได้แล้วก็เลือกสีไฟได้นะครับอย่างที่บอกไปครับเมาส์ตัวนี้มันมีดราม่าเรื่องเฟิร์มแวร์นะครับคือเขาออกเมาส์มาแล้วมันก็เกิดปัญหาเยอะเซนเซอร์หลอนมั่งเซนเซอร์กระโดดมั่งนะครับเขาก็ออกเฟิร์มแวร์แก้มาเรื่อยๆนะครับซึ่งให้เรากดไปที่หน้ารูปบ้านนะครับหน้าโฮมนะครับถ้าเกิดมันมีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับคำว่าเฟิร์มแวร์นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันคืออันเนี้ยผมอัพเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับมันก็จะไม่ได้ขึ้นสีเหลืองเนี่ยครับมันจะขึ้นว่า firmware version is latest นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดมันมีอัปเดตมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับก็ให้เรามากดอัปเดตธรรมดาเลยนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้หลอดเขียวมันเต็มนะครับซึ่งผมทำคลิปสอนการอัปเดตไว้อยู่นะครับจริงๆมันไม่เชิงสอนหรอกผมอัพให้ดูมากกว่าก็ยังไงไปกดดูแล้วกันนะครับซึ่งทาง WL Mouse ครับเขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าช่วงสินค้าล็อตแรกมันก็มีปัญหาเรื่องของเฟิร์มแวร์แหละทำให้ตัวเมาส์มีปัญหานะครับแล้วเขาก็
มีการนำไปปรับปรุงเรื่องของ QC นะครับเช็คละเอียดเลยว่าอันไหนมันคลิกไม่ดีคลิกไม่แน่นหรือว่าเจอปัญหาเรื่องของเซนเซอร์หลอดเซนเซอร์กระดูกเขาก็ออกเฟิร์มแวร์มาอัพนะครับอย่างที่ Mouse Innovation เขาได้ประกาศไว้นะครับล็อตที่เขานำมาขายเนี่ยมันเป็นล็อตที่มีการแก้ไขเรื่องของเฟิร์มแวร์แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆแล้วมันเจอปัญหานะครับก็ทักไปถามทาง Mouse Innovation ได้เลยนะครับแต่ประสบการณ์ที่ผมได้ใช้มานะครับก็ต้องตอบตามตรงว่าผมก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของถ้าเกิดเราปิด Sleep Mode นะครับแล้วไปใช้งานเมาส์ตัวเมาส์จะมีเซนเซอร์กระโดดอันนี้เจอกับตัวเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเปิด Sleep Mode นะครับแล้วปล่อยเมาส์ทิ้งไว้นะครับแล้วเรามาใช้งานเมาส์มาจับตัวเมาส์มันจะเกิดอาการคลิกเองซึ่งอันนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับก็ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์เรื่อยๆนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยตัวที่รีวิวตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่าที่เราจะสามารถโหลดในเว็บได้นะครับซึ่งผมก็ทักไปถามทาง Mouse Innovation นะครับเขาก็ให้ลิงก์โหลดเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดมามันจะเป็นเวอร์ชัน 0.17 จะเป็นแบบยังไม่มีให้โหลดในเว็บพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ได้ลองใช้แล้วไม่เจอปัญหาอะไรเลยเรื่องของเซนเซอร์หลอนเรื่องของอะไรไม่เจอปัญหาอะไรเลยเรื่องของเซนเซอร์กระโดดเรื่องของ Sleep Mode กดเองไม่เจอปัญหาอะไรเลยคิดว่าเฟิร์มแวร์ที่ผมโหลดตอนนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แล้วปรับปรุงขั้นสุดแล้วนะครับคิดว่าเรื่องของเฟิร์มแวร์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วในปัจจุบันนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ลองใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดแล้วมันเจอปัญหาอยากจะรบกวนให้พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าปัจจุบันมันเจออะไรนะครับจะได้เป็นการแจ้งเพื่อนๆคนอื่นให้รู้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็พอเรื่องเรทสูงๆนะครับไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับเมาส์ตัวเนี้ยผมใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าอยากจะหาจริงๆว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างทั้งเรื่องของการปรับ Revolve Distance สูงๆใช้เรื่องเรทสูงๆนะครับก็ที่ผมเจอก็คือที่เล่าไปเมื่อกี้แหละนะครับแต่ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเมาส์ตัวนี้นะครับผมคิดว่าทาง WL Mouse เนี่ยเขาออกเมาส์ตัวนี้มาเพื่อที่ต้องการตีตลาดบัดเจ็ตนะครับเพราะว่าเวอร์ชัน BitX เนี่ยมันก็เป็นแมกนีเซียมนะครับแล้วก็จะมีราคาประมาณหนึ่งแต่ตัวเนี้ยครับเปลี่ยนวัสดุก็สามารถลดราคาได้ถูกกว่านั้นนะครับตัวเนี้ยจริงๆเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ราวๆ 2,400 อันนี้ผมทิ้งช่องทางการซื้อไว้แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกดก็คงจะได้ราคาตามภาพที่เห็นนั่นแหละนะครับประมาณ 2,400 ซึ่งเอาจริงราคาแม่งโคตรดีเลยถ้าเกิดเราพูดในแง่ของการไปเปรียบเทียบกับ Final Mouse นะไซส์เหมือนกันน้ำหนักใกล้เคียงกันคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่าพอสมควรผมไม่แน่ใจว่าจะพูดแบบนี้ได้ไหมเจ้า Beat G มันคือเมาส์โคลน Final Mouse โคลนรูปทรงโคลนน้ำหนักแต่มีราคาที่ถูกกว่ากันเยอะพอสมควรน่าจะเป็นเมาส์โคลน Final Mouse ที่ดีที่สุดในตอนนี้ใช้คำนี้ดีกว่าเป็นเมาส์โคลน Final Mouse ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะส่วนเรื่องของปัญหาต่างๆเรื่องของ QC เรื่องของเฟิร์มแวร์ QC อย่างที่บอกไปจากการที่ผมได้ทดลองใช้มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% ไม่ได้เพอร์เฟกต์ 100% นะครับเรื่องของเฟิร์มแวร์ก็มีการอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ไม่เจอปัญหาอะไรแล้วนะครับคิดว่าเราจ่ายราคานี้เราได้สินค้าประมาณนี้ผมคิดว่าถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับค่อนข้างคุ้มในเรื่องของงานออกแบบเรื่องของดีไซน์เรื่องของคุณภาพเรื่องของรูปทรงเรื่องของน้ำหนักที่โคตรเบาเลยก็ถ้าเกิดถามความเห็นของผมนะก็ต้องตอบตรงๆว่าถึงแม้มันจะมีดราม่ามากมายแต่ราคาเท่านี้ได้ของแบบนี้ผมคิดว่าก็ยังน่าสนใจอยู่ดีน่าใช้อยู่ดีนะครับคือถ้าเกิดมันเจอปัญหาเมาส์ตัวนี้มันมีประกัน1ปีอยู่แล้วนะครับประกันสูญภัย1ปีถ้าเจอปัญหาก็ส่งแก้ไขถ้าเจอปัญหาเรื่องเฟิร์มแวร์ก็อัปเดตมันก็แก้ไขได้หมดทุกอย่างเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมจะตอบคำถามในตอนต้นคลิปนะครับที่ผมถามว่าถึงแม้ตอนเปิดตัวมาเนี่ยมันจะมีดราม่ามากมายแต่มันยังน่าใช้อยู่ไหมผมขอตอบว่ายังน่าใช้อยู่ครับ